ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านพลตรีอับดุลฮาคิมฮาซิมอันไควานีนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองและความมั่นคงของเยเมนได้ออกแถลงการผ่านสถานีโทรทัศน์นะครับว่าเครือข่ายจารกรรมของสหรัฐและอิสราเอลนั้นได้ถูกจับกุมโดยเครือข่ายอย่างนี้ดำเนินกิจกรรมการจารกรรมและก่อวินาศกรรมทั้งที่เป็นเรื่องของสถาบันทางการและไม่เป็นทางการมายาวนานหลายสิบปีเพื่อประโยชน์ของศัตรูทั้งนี้สมาชิกของเครือข่ายและเจ้าหน้าที่สหรัฐได้ใช้ประโยชน์จากตำแหน่งของพวกเขาที่มีในสถานทูตสหรัฐเพื่อดำเนินการก่อวินาศกรรมซึ่งแม้เมื่อต้นปี 2015 สถานทูตสหรัฐจะออกจากเมืองหลวงกรุงซานาไปแล้วแต่องค์ประกอบเครือข่ายจารกรรมนี้ยังคงดำเนินวาระก่อวินาศกรรมต่อไปภายใต้การคุ้มครองขององค์กรระหว่างประเทศและองค์กรสหประชาชาติทางด้านในส่วนของอับดุลฮาคิมฮาซิมคันอัลไควานีนั้นเนี่ยยังระบุนะครับว่าเครือข่ายจารกรรมที่นำโดยสหรัฐและอิสราเอลได้คัดเลือกเจ้าหน้าที่ภายในรัฐบาลเยเมนเพื่อโน้มน้าวผู้มีอำนาจตัดสินใจแทรกซึมเข้าไปหน่วยงานของรัฐรวมถึงสร้างเครือข่ายไม่ให้ได้ข้อมูลข่าวกรองแก่กองทัพเพื่อให้ได้ข้อมูลข่าวกรองแก่กองทัพสหรัฐและอิสราเอลเพื่อช่วยให้พวกเขาโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของเยเมนซึ่งโครงสร้างนี้ใช้ในการกำหนดเป้าหมายของเรืออิสราเอลและสหรัฐในน่านน้ำภูมิภาคนอกจากนั้นเครือข่ายยังปฏิบัติการแพร่โรคระบาดในเยเมนโดยมุ่งเป้าไปที่ระบบสุขภาพรวมถึงบ่อนทำลายระบบการศึกษาในประเทศด้วยหลังจากที่แถลงการนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทางเจ้าหน้าที่รัฐบาลอิสราเอลนั้นยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับส่วนสหประชาชาติและกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐต่างก็ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันการออกมาเปิดเผยดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่เยเมนนั้นกำลังปฏิบัติการทางทหารต่ออิสราเอลและสหรัฐรวมถึงอังกฤษเพื่อสนับสนุนชาวกาซาท่ามกลางการรุกรานของอิสราเอลที่ฆ่าชีวิตผู้คนในดินแดนปาเลสไตน์ไปมากกว่า 37,000 คนสำหรับกลุ่มฮูตีในเยเมนนั้นได้กำหนดเป้าหมายไปที่เรือที่เชื่อมโยงกับอิสราเอลและท่าเรือของอิสราเอลตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2566 นะครับแต่ว่าการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธได้มาขยายในภายหลังเพื่อครอบคลุมการโจมตีเรือของสหรัฐและอังกฤษซึ่งหลังจากที่ทั้งสองประเทศทำการโจมตีทางอากาศต่อเยเมนบ่อยครั้งเพื่อบังคับให้กลุ่มฮูตีนั้นหยุดปฏิบัติการต่อต้านอิสราเอลนั่นเองครับสหรัฐเองอาจจะมองข้ามอิสราเอลนะคะแล้วไปทำข้อตกลงฝ่ายเดียวกับฮามาสค่ะอันนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่สื่อสหรัฐได้เปิดเผยเพราะว่าล่าสุดเองอิสราเอลฮามาสเองยอมรับข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาที่สหรัฐเสนอตามมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติค่ะก่อนหน้านี้เองสำนักข่าว NBC ได้มีรายงานนะคะว่าสหรัฐจะบรรลุข้อตกลงกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสโดยปล่อยตัวประกันชาวอเมริกันในฉนวนกาซาโดยหากการเจรจาหยุดยิงที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลล้มเหลวลงสหรัฐจะพยายามบรรลุข้อตกลงเดียวกันกับกลุ่มฮามาสโดยทางอิสราเอลไม่ต้องมีส่วนร่วมแต่จะมีกาตาร์มาเป็นตัวกลางในการทำข้อตกลงนี้นะคะและสหรัฐอาจจะสัญญากับกลุ่มฮามาสว่าการแลกเปลี่ยนปล่อยตัวประกันนี้มีการตั้งข้อสังเกตกันค่ะว่ากลุ่มฮามาสอาจจะยินดีกับโอกาสที่จะได้ทำข้อตกลงฝ่ายเดียวกับสหรัฐเพื่อสร้างแรงกดดันต่อความสัมพันธ์กับอิสราเอลด้วยนะคะขณะเดียวกันฝั่งของแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ได้เปิดเผยนะคะก่อนที่เขาเองจะไปเยือนอิสราเอลค่ะว่าสหรัฐมุ่งให้ความสนใจไปที่การกดดันกลุ่มฮามาสให้ข้อตกลงตัวประกันนี้นับตั้งแต่ทางประธานาธิบดีเสนอข้อเสนอนี้มาประเทศต่างๆทั่วทั้งภูมิภาคและทั่วโลกตลอดจนองค์กรระหว่างประเทศต่างก็รับรองข้อเสนอนี้โดยอิสราเอลยอมรับข้อเสนอนี้แล้วนะคะแต่สิ่งเดียวที่ผิดปกติที่สุดในขณะนี้คือฮามาสดังนั้นข้อความของตนถึงรัฐบาลทั่วทั้งภูมิภาคถึงประชาชนนะคะก็คือหากคุณต้องการหยุดยิงก็ให้กดดันกลุ่มฮามาสให้ตอบรับล่าสุดเองนะคะฮามาสกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ได้ตกลงตามมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่ออกมาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาค่ะโดยแผนการหยุดยิงที่สหรัฐเสนอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผ่านความเห็นชอบจากสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงทั้ง14เสียงมีเพียงรัสเซียนะคะที่งดออกเสียงค่ะอิสราเอลยอมรับข้อเสนอหยุดยิงนะคะโดยโจไบเดนของสหรัฐเนี่ยนะคะเปิดเผยว่าแผนหยุดยิง3ระยะนี้จะเป็นแนวคิดของอิสราเอลตั้งแต่เริ่มต้นเลยมติของสหประชาชาติเรียกร้องให้ทั้ง2ฝ่ายค่ะปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเต็มที่ไม่ชักช้าไม่มีเงื่อนไขข้อเสนอระยะที่1ก็คือกำหนดให้มีการหยุดการสู้รบเป็นเวลา6สัปดาห์ในระหว่างนี้นะคะอิสราเอลและฮามาสควรจะเปิดการเจรจากันหากหลังจาก6สัปดาห์การเจรจายังไม่เสร็จสิ้นก็ให้ขยายเวลาหยุดยิงออกไปจนกว่าการเจรจาจะสำเร็จค่ะ
ในระหว่างนี้อิสราเอลควรถอนตัวออกจากพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นในฉนวนกาซาด้วย และปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์บางส่วนแลกกับตัวประกันบางส่วนที่ถูกกลุ่มฮามัสคุมขังไประยะที่2ค่ะคือการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันทั้งหมดเลยนะคะในขณะที่ระยะที่3ก็คือการแลกเปลี่ยนนะคะร่างของทหารพลเรือนที่เสียชีวิตและตามมาด้วยแผนฟื้นฟูครั้งใหญ่ที่นำโดยสหรัฐสำหรับดินแดนปาเลสไตน์นี้อย่างไรก็ตามค่ะข้อตกลงดังกล่าวยังคงไม่มีความไม่แน่นอนนะคะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่กลุ่มฮามัสยืนยันว่าข้อตกลงหยุดยิงใดๆจะต้องรับประกันการยุติสงครามอย่างถาวรซึ่งจะเป็นข้อเรียกร้องที่อิสราเอลปฏิเสธอย่างแข็งขันเลยค่ะโดยให้คำมั่นว่าจะทำลายกลุ่มฮามัสและปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปนะคะเรื่องนี้แต่ว่าไปที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าสำนักงานประธานาธิบดีของประเทศมาลาวีนั้นออกแถลงการนะครับว่าเครื่องบินที่รองประธานาธิบดีซาลอสซิลิม่าซึ่งปัจจุบันนั้นอายุ52ปีโดยสารพร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือคนอื่นๆเนี่ยครับอีก9ชีวิตได้หายไปจากจอร์เรดาหลังบินจากเมืองหลวงกรุงลิลองเวย์เมื่อช่วงเช้าของวันที่10มิถุนายนนะครับคือเครื่องบินลำนี้เนี่ยมีกำหนดลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติมาซูซูทางตอนเหนือของมาลาวีเวลาประมาณ10 นาฬิกาแต่ปรากฏว่าเครื่องบินนั้นไม่ได้เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางตามที่กำหนดนะครับทางด้านประธานาธิบดีซาลารัสซาเคราออกคำสั่งให้มีปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในทันทีหลังได้รับแจ้งจากผู้บัญชาการกองทัพว่าไม่สามารถติดต่อเครื่องบินลำนี้ได้พร้อมยกเลิกกำหนดการเดินทางไปยังประเทศบาฮามาสและมีการแจ้งความคืบหน้าต่อสังคมเมื่อเจ้าหน้าที่ทราบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับผู้โดยสารคนอื่นๆรวมถึงทางด้านแมรี่ภรรยาของซิลิม่านั้นกับเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งเนี่ยครับของรองประธานาธิบดีรายนี้เนี่ยนะครับได้เดินทางไปเนี่ยเพื่อที่จะไปร่วมงานศพนะครับพิธีศพของทางด้านราฟคาซานบาร่าซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีซึ่งเสียชีวิตเมื่อ3 วันก่อนหน้านี้นะครับซึ่งทางด้านพลเอกวาเลนติโนฟรีรีบอกกับผู้สื่อข่าวเนี่ยครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเครื่องบินของรองประธานาธิบดีซิลิม่านั้นหายสาบสูญไปขณะที่ทางด้านโมเสสคุนคุยูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าตอนนี้กำลังปฏิบัติการค้นหาอย่างเข้มข้นนะครับคืออยู่ๆหายไปจากจอร์เรดาแล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนอย่างไรนะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการในการค้นหากันอยู่ครับมาดูที่อิสราเอลนะคะเตรียมที่จะแต่งตั้งทูตประจำสหประชาชาติคนใหม่ค่ะหลังจากที่ทางสหประชาชาติออกมาประณามทูตคนเก่าเขาออกมาโวยวายค่ะคนเก่าและเปิดเผยรายงานที่ยังไม่ถูกเผยแพร่โดยพลการด้วยค่ะสำนักนายกของอิสราเอลออกแถลงการระบุนะคะว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลค่ะแคสเองได้แต่งตั้ง MK แดนนี่ดานอนเป็นเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติโดยดานอนคนนี้มีประสบการณ์มากมายค่ะในเวทีระดับนานาชาตินะคะการแต่งตั้งดังกล่าวนี้จะต้องยื่นขออนุมัติจากรัฐบาลหลังจากนั้นค่ะดานอนจะเริ่มวาระที่2ในฐานะที่เป็นเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติหลังจากที่เคยดำรงตำแหน่งนี้ช่วงปี 2015 ถึงปี 2020 นะคะดานอนเองค่อนข้างมีบทบาทในเชิงรุกค่ะโดยในการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมีนาคมดานอนได้พูดเอาไว้ว่าประเทศและพรรคควรจะมุ่งเน้นไปที่สงครามและคิดว่าณวันนี้ควรจะใส่ใจเรื่องการเลือกตั้งให้น้อยลงและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาให้มากขึ้นหากว่าเนทันยาฮูจะนำพาประเทศไปสู่ชัยชนะอย่างเต็มที่และนั่นคือวิธีเดียวที่อิสราเอลจะฟื้นตัวนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะตั้งแต่ช่วงเริ่มสงครามดานอนยังแนะให้ประเทศต่างๆในยุโรปนะคะรับผู้ลี้ภัยจากฉนวนกาซามาโดยสมัครใจอีกด้วยค่ะการเข้ามาทำหน้าที่แทนกิลัสเออร์ดานที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะออกมาเปิดเผยเป็นบันทึกที่ได้มีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่สหประชาชาติเกี่ยวข้องกับการที่อิสราเอลค่ะถูกใส่ชื่อลงในบัญชีดำในการละเมิดสิทธิ์ต่อเด็กในการสู้รบเรื่องนี้ล่ะค่ะสเตฟานดูจูลิกโฆษกสหประชาชาติได้ออกมาประณามเลยนะคะโดยเปิดเผยค่ะว่าบันทึกนี้มันน่าตกใจและยอมรับไม่ได้เลยนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตลอด25 ปีที่เขารับใช้องค์กรนี้นะคะการพูดคุยดังกล่าวเป็นการเอื้อเฟื้อต่อประเทศต่างๆที่อยู่ในรายชื่อใหม่เพื่อให้ประเทศต่างๆทราบล่วงหน้าและพยายามที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ
อย่างไรก็ดีค่ะจอห์นกราวีนโฆษกภารกิจสหประชาชาติของอิสราเอลได้ออกมาระบุเอาไว้นะคะว่าการเตรียมเสร็จสิ้นการปฏิบัติหน้าที่การประกาศนี้จะมีขึ้นต้นเดือนมิถุนายนและไม่ได้ออกจากตำแหน่งจากที่มีสายโทรศัพท์ถูกบันทึกเอาไว้แต่อย่างใดค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ